จิ้งเหลนคือจิ้งเหลนนะบายว่ากินดีกว่าว่าเกดีกว่ามันเหมือนเหรียญบาทเลยต้องว่าอีกอย่างนึงหล่อในรูปนะทำท่าที่สวย